ท่านที่อยู่ในแวดวงเพชรนะครับคงเคยได้ยินว่าเพชรแลบเนี่ยเหมือนเพชรแท้ทุกอย่างวันนี้ผมจะมาบอกทุกท่านว่าเพชรแลบเนี่ยมันไม่ใช่เพชรแท้นะครับมีวิธีดูมีกฎหมายยืนยันด้วยทั้งกฎหมายไทยกฎหมายสากลนะครับรวมถึงสถาบันอัญมณีทั่วโลกยืนยันว่าเพชรแลบเนี่ยมันไม่ใช่เพชรแท้นะครับดูยังไงนะครับวันนี้ผมจะพาท่านมาดูนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับกล้องธรรมดานี่แหละ10เท่าและเราจะมาดูกันนะครับว่าเพชรแลบเม็ดนี้นะครับพร้อมใบยืนยันว่าเพชรแลบจริงแท้แน่นอนไม่ใช่เพชรแท้แน่นะครับเราจะมาส่องกันนะครับว่าไอ้นี่ดูแล้วเห็นอะไรนะครับต่างจากเพชรแท้ยังไงดูได้ด้วยตัวเองวันนี้สนุกแน่นอนนะครับท่านดูจบแล้วเนี่ยเชื่อว่ามีความรู้เกี่ยวกับเพชรแลบเพชรแท้จริงไม่จริงยังไงดูเป็นขึ้นอีกเยอะเลยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มชมกันนะครับรบกวนกดติดตามไว้นะครับสาระดีๆความรู้จากช่อง LS Jewelry Group นะครับเรามีสาระความรู้นะครับในแวดวงเพชรอัญมณีอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆให้ท่านชมถึงมือถือก่อนใครๆนะครับติดตามไว้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ FC LS Jewelry Group นะครับวันนี้เราจะมาดูกันเรื่องเพชรแลบนะครับเพชรแลบเนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันมานานว่ามันแท้หรือเปล่าตกลงมันเป็นเพชรแท้ไหมหรือไม่แท้เพราะมันก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันหรือว่าไม่ใช่แล้วทำไมถึงไม่แท้ตอนนี้มันมีข้อกำหนดออกมาในกฎหมายทั่วโลกนะครับว่าเพชรแลบเนี่ยกำหนดว่าคือไม่ใช่เพชรแท้นะครับถามว่าทำไมไม่ใช่เพชรแท้ข้อกำหนดโดยกฎหมายทั้งไทยสากลแล้วก็สมาคมอัญมณีต่างๆทั่วโลกนะครับกำหนดให้เพชรแท้เนี่ยต้องเป็นเพชรที่เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับดังนั้นคาร์บอนที่เกิดโดยมนุษย์สังเคราะห์เนี่ยไม่นับไม่รวมไม่ใช่เพชรแท้นะครับไอ้คำว่าเพชรแลบไม่ใช่เพชรแท้ผมไม่ได้พูดเองนะครับอ้างอิงจากกองบังคับการป้องกันปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคอ้างอิงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอ้างอิงสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับออกเป็นประกาศมาเลยว่าเพชรแท้เนี่ยคืออัญมณีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเท่านั้นนะครับอะไรที่สังเคราะห์มนุษย์ทำไม่นับว่าเป็นเพชรแท้นะครับจะทำจากคาร์บอนก็เหอะไม่นับนะครับดังนั้นอัญมณีที่มนุษย์สร้างขึ้นอัญมณีสังเคราะห์ทุกชนิดรวมถึงเพชรแลบจึงห้ามใช้คำว่าเพชรแท้นะครับอันนี้ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคและนอกจากห้ามใช้คำว่าเพชรแท้แล้วนะครับยังมีข้อห้ามต่อไปนะครับห้ามนำคำที่มีความหมายของคำว่าของธรรมชาติเอามาประกอบในอัญมณีสังเคราะห์ดังนั้นเนี่ยนะครับอีกหน่อยเนี่ยการขายเพชรแลบเป็นเพชรแท้ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็รวมถึงคำที่ทำให้ผู้บริโภคสับสนเช่นคำว่าเพชรแท้จากแลบเพชรแท้แลบโกลนพวกนี้ผิดกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับดังนั้นเนี่ยใครจะค้าขายเพชรแลบเนี่ยท่านทำได้แต่จะต้องเรียกว่าเพชรสังเคราะห์หรืออัญมณีสังเคราะห์เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยหมดสิ้นประเด็นละนะครับว่าเพชรแลบเนี่ยคือเพชรแท้ไหมนะครับตอนนี้นะครับสถาบันต่างๆเนี่ยออกข้อกำหนดชัดเจนแล้วว่าเพชรแลบไม่ใช่เพชรแท้นะครับ GA นะครับ GA เนี่ยตอนนี้นะครับใครส่งเพชรแลบไปตรวจที่ GA นะครับ GA ไม่ออกเกรดให้แล้วนะครับจะแยกไปเลยว่าเพชรแท้เนี่ยก็คือจะมีเกรด DEF อะไรต่ออะไรนะครับเพชรแลบเนี่ยไม่ออกเกรดแล้วนะครับแค่ระบุว่ามันเป็นเพชรแลบทีนี้ท่านที่เพิ่งมาติดตามนะครับก็อาจจะสงสัยว่าเพชรแลบเนี่ยมันคืออะไรทำไมเรียกเพชรแลบนะครับผมเคยอัดวิดีโอเรื่องเพชรแลบนะครับไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับโอ้ตรงนั้นต้องบอกว่าทัวร์ลงยับพอสมควรเพราะเผลอไปพูดว่าความแตกต่างระหว่างเพชรแลบกับเพชรแท้นะครับคนคอมเมนต์เข้ามาเพียบเลยว่าเพชรแลบเป็นเพชรแท้นะคะไปเรียกว่าเพชรไม่แท้ไม่ได้นะคะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับตอนนี้หมดข้อสงสัยนะครับว่าไอ้ที่เคยพูดว่าเพชรแลบไม่ใช่เพชรแท้เนี่ยกฎหมายยืนยันนะครับผมไม่ได้ตั้งเองนะอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับท่านที่ค้างคาใจว่าเพชรแลบเป็นคาร์บอนเหมือนกันทำไมไม่ใช่เพชรแท้นะครับผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ได้เป็นคนตั้งมาตรฐานนี้นะครับมาตรฐานทั่วโลกกำหนดไว้อย่างนี้นะครับว่าเพชรแท้เนี่ยจะต้องเกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับอันที่จริงเนี่ยไอ้คำว่าแท้หรือไม่แท้เนี่ยนะครับในเรื่องของเพชรเนี่ยถ้าเทียบกับกระเป๋านะผมว่ากระเป๋ากอล์ฟนี่ยังดูแท้มากกว่าเพชรแลบนะคือกระเป๋ากอล์ฟเนี่ยนะครับท่านอย่าลืมว่ามันทำจากหนังวัวเหมือนกันเป๊ะเลยกับกระเป๋าแบรนด์ไม่มีความแตกต่างนะครับส่องกล้องตรวจยังไงก็ไม่ต่างทีนี้ไอ้เพชรแลบเนี่ยไม่ใช่นะครับเพชรแลบเนี่ย
ทำจากคาร์บอนก็จริงนะครับแต่ว่าวิธีที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันต่างนะครับมันไม่เหมือนผลึกคาร์บอนธรรมชาติดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาส่องกล้องดูกันนะครับว่ามันต่างยังไงมันดูยังไงนะครับเห็นไหมครับว่ากระเป๋ากอล์ฟเนี่ยมันยังเหมือนกว่าเพชรแลบอีกนะครับคือเนื้อมันเหมือนเป๊ะอะไอ้นี่มันไม่เหมือนนะครับถ้าพูดถึงเนื้อนะครับตัววัตถุดิบ material เขานะครับเพชรแลบเนี่ยเกิดจากคาร์บอนจริงนะครับคือยุคแรกๆเนี่ยนะครับวิธีทำเนี่ยนะครับทำจากผงเพชรนะครับเวลาเจียบเพชรเนี่ยจะมีเศษเพชรใช่ไหมครับเอาไอ้ผงที่เก็บเนี่ยมาอัดกันใช้ความร้อนใช้ความดันอะไรต่ออะไรจนกลายเป็นก้อนเพชรขึ้นมาถึงเรียกว่าเพชรแลบยุคหลังๆไม่ใช่นะครับเขาใช้คาร์บอนชีทคืออะไรคือแผ่นถ่านเป็นแผ่นเลยปั๊มปึ๊บนะครับพอเทคโนโลยีมันก้าวหน้าขึ้นเนี่ยนะครับมันก็มีวิธีทำให้ได้เร็วขึ้นถูกลงนะครับมันออกมานานมากนะครับเพชรแลบเนี่ยมันมีมาเป็น10 ปีแล้วนะครับออกมาใหม่ๆเนี่ย1 กะรัตเนี่ยประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ 30,000 นะครับราคาปัจจุบันในตลาดค้าส่งเนี่ยราคาตกลงไปมากกว่า 95% นะครับเดี๋ยวนี้1 กะรัตตลาดค้าส่งเนี่ยหลักร้อยครับไม่ถึงพันตลาดค้าส่งนะครับแต่ว่าท่านดูในตลาดค้าปลีกเนี่ยใน AliExpress เนี่ยก็อาจจะเจอกะรัตละ 2,000 แต่ก็ถือว่าถูกลงมามากทีเดียวนะครับ 2,000 นี่มีใบเซอร์ด้วยนะครับแบบนี้เลยมีใบเซอร์รับรองว่าเพชรแลบจริงๆนะจ๊ะไม่ใช่เพชรแท้นะครับแบบนี้เลยนะครับทีนี้ทำจากอะไรรู้ละนะครับทำยังไงนะครับทำยังไงวิธีหลักๆเนี่ยมันมีอยู่2 วิธีนะครับอย่างแรกคือใช้สารเคมีเขาเรียก CVD นะครับผมคงไม่ไปลงรายละเอียดนะครับว่ากระบวนการเป็นยังไงเอาคร่าวๆคือใช้สารเคมีนี่แหละเอาไอระเหยของมันเนี่ยทำให้ไอคาร์บอนเนี่ยมันกลายเป็นเพชรขึ้นมานะครับดังนั้นท่านที่จะเลี่ยงสารเคมีนะครับท่านก็ควรจะเลี่ยงเพชรแลบด้วยเพราะมันทำจากสารเคมีนะครับวิธีที่2ใช้ความร้อนกับความดันเอาไอผงถ่านเนี่ยนะครับเอาไปทำให้มันร้อนมากแล้วก็กดดันมากมันจะเรียงผลึกใหม่กลายเป็นเพชรนะครับแบบนี้นะครับวิธีทำนะครับหลักๆประการที่3สำคัญที่สุดดูยังไงนะครับดูยังไงอย่างที่เล่าไปแล้วนะครับกระบวนการทำเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับเกิดอะไรขึ้นถ้าใช้สารเคมีทำเนี่ยมันต้องมีร่องรอยของการใช้สารเคมีตกค้างนะครับถ้าใช้พวกความร้อนถ้าใช้พวกความดันเนี่ยมันต้องมีบางอย่างที่เราดูได้นะครับเช่นอาจจะมีผลึกเมทัลลิกเหลืออยู่ไอ้เมทัลลิกพวกนี้ใช้ในกระบวนการผลิตมันนะครับอาจจะมีไอ้พวกนี้เหลืออยู่นะครับหรือถ้าดูละเอียดเนี่ยการจัดเรียงตัวของโครงสร้างเนี่ยมันไม่เหมือนเพชรจริงนะครับวันนี้เราจะชวนท่านส่องดูนะครับใช้กล้องส่องดูนะครับว่าเพชรแลบนะครับเพชรแลบเนี่ยมีตำหนิอะไรนะครับเป็นยังไงมันไม่เหมือนจากเพชรแท้อย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกว่าน่าจะเป็นช่องแรกๆเลยหรืออาจจะเป็นช่องแรกเลยด้วยที่เอาวิธีแบบนี้นะครับซึ่งปกติเนี่ยมันต้องส่งเข้าสถาบันดูมันไม่ได้ดูกันง่ายๆเอามาให้ท่านดูเองเลยนะครับว่ามันดูเองได้มันไม่ใช่เรื่องยากใครๆก็ทำได้นะครับดูกับตาเลยครับว่าเพชรแลบต่างจากเพชรแท้ยังไงนะครับส่องด้วยตาตัวเองไปดูกันครับเดี๋ยวจะพาท่านมาส่องดูนะครับเปรียบเทียบว่าเพชรแลบเม็ดนี้นะครับส่องดูเนี่ยนะครับโดยใช้กล้องแบบนี้นะครับที่ท่านเตรียมไว้นะครับ10 เท่าส่องดูแล้วเห็นอะไรนะครับโดยที่ผมจะขึ้นผ่านกล้องนี้นะครับโดยที่ตั้งให้มีกำลังขยายเท่ากับ10 เท่ากับที่ท่านหาได้ทั่วไปนะครับเพราะว่าวิดีโอนี้เนี่ยดูเพชรแบบเซียนซึ่งใครๆก็ทำได้ลองเอามาเทียบกับเม็ดนี้นะครับเพชรแท้ธรรมชาติแน่นอนนะครับ JA 3 กะรัตเทียบกันเห็นตำหนิอะไรต่างกันอย่างไรไปดูกันครับเวลาท่านจับเพชรขึ้นมา1 เม็ดเนี่ยจะดูว่าแท้ไม่แท้นะครับขอให้ส่องไปรอบๆนะครับว่าเห็นตำหนิอะไรในเม็ดนั้นบ้างนะครับตำหนิเนี่ยก็จะมีทั้งที่มันเป็นเหมือนตำหนิธรรมชาติกับไม่ใช่นะครับที่เป็นตำหนิธรรมชาติอย่างเช่นพวกที่เป็นจุดดำนะครับจุดดำเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเป็นตำหนิธรรมชาตินะครับแต่ว่าเม็ดนี้ท่านเห็นอะไรไหมครับเม็ดนี้นี่นอกจากจุดดำพวกนี้นะครับสิ่งที่น่าสังเกตก็คือเส้นนี้นะครับเส้นนี้เนี่ยมันไม่ใช่ขนแมวลักษณะปกติที่เราเห็นในเพชรแท้ทั่วไปนะครับคือถ้ามันเป็นเส้นขนที่เห็นในเพชรแท้ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นเส้นธรรมดาแต่ว่าอันเนี้ยถ้าสังเกตดูว่า
ในเส้นตัวนี้นะครับมันเหมือนจะมีช่องอากาศข้างในเงาๆแบบนี้นะครับไอ้นี่เนี่ยเรียกว่า metallic needle นะครับซึ่งมันเป็นเศษที่หลงเหลือจากโลหะที่ใช้ในกระบวนการผลิตเพชรแลบนะครับตกค้างอยู่ในข้างในนะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้ดังนั้นเม็ดนี้เนี่ยถ้าท่านเห็นแบบนี้นะครับฟันธงได้เลยว่าเกิน 90% เนี่ยไม่ใช่เพชรแท้ละนะครับมันต้องเป็นเพชรแลบนะครับแบบนี้ครับลองมาสแกนเม็ดนี้กันต่อนะครับเจออะไรครับนี่นะครับตำหนิรูปร่างแปลกๆนะครับรูปร่างเหมือนพุ่มไม้นะครับแบบนี้เนี่ยท่านจะไม่เจอในตำหนิเพชรแท้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นตำหนิเพชรแลบอีกอย่างหนึ่งที่เกิดจากกระบวนการผลิตนะครับก็มีสารที่ใช้ในกระบวนการผลิตหรือว่ามีโลหะตกค้างนะครับจะเป็นตำหนิรูปร่างคล้ายต้นไม้แบบนี้เป็นพุ่มนะครับบางทีก็จะเจอเป็นพุ่มกระจุกแบบนี้นะครับบางทีก็จะเจอเป็นพุ่มที่มีกิ่งก้านแตกแยกนะครับแต่ว่าจะเป็นพุ่มลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งอย่างเงี้ยตำหนิแบบนี้นะครับจะไม่เจอในเพชรแท้ปกตินะครับดังนั้นท่านเห็นตำหนิพวกนี้เนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตีได้เลยว่าไม่ใช่เพชรแท้ปกติแน่ๆนะครับตอนนี้เราก็จะพาท่านมาเทียบกับตำหนิเพชรแท้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตำหนิเพชรแท้เนี่ยที่เราเห็นกันได้ทั่วไปส่วนใหญ่นะครับก็จะมีผลึกคริสตัลนะครับคนไทยเราเรียกว่าไฝนะครับหรือว่าถ้าเป็นเส้นเนี่ยคนไทยเราเรียกว่าขนแมวนะครับพวกฟีเจอร์นะครับจริงๆเราเรียกว่าขนแมวนะครับฝรั่งเรียกว่าขนนกนะครับก็จะเป็นเส้นเหมือนกันทีนี้เราลองมาดูเม็ดนี้ว่ามีอะไรนะครับเม็ดนี้ท่านจะเห็นเป็นผลึกตรงนี้นะครับคริสตัลอยู่ที่ริมขอบเพชรนะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าไฝในภาษาไทยเรานะครับหรือว่าถ้าในใบเซอร์เนี่ยก็จะเขียนเป็นคริสตัลนะครับสิ่งที่สังเกตนะครับคือผลึกพวกนี้เนี่ยจะมีรูปทรงของเขานะครับจะเป็นจุดเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับแต่ถ้าเทียบกับตำหนิเพชรแลบเมื่อสักครู่ต่างกันยังไงครับคือเมื่อสักครู่นี่จะเป็นพุ่มไม้เลยนะครับพุ่มไม้แต่กิ่งก้านสาขาซึ่งในเพชรแท้เนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับลองมาดูกันต่อนะครับเห็นอะไรต่อครับก็จะมีผลึกเล็กๆนะครับอยู่ตรงบริเวณตรงกลางเทเบิลจุดเล็กๆตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตำหนิธรรมชาติแน่นอนนะครับเป็นสันฐานเป็นจุดเป็นคริสตัลแบบนี้นะครับก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับจะมีจุดเล็กๆนะครับเป็นผลึกคริสตัลอยู่ที่ขอบเพชรอีกด้านหนึ่งนะครับเม็ดนี้เนี่ยจะเห็นว่าท่านจะเห็นว่ามีตำหนิเล็กนิดเดียวนะครับเม็ดนี้3 กะรัตกว่านะครับ 3.06 D color นะครับ VS1 เป็นเพชร GA 3 Excellent Hard and Arrow Non-Fluorescent นะครับท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าเม็ดขนาดนี้นะครับ3 กะรัตกว่าเนี่ยมีตำหนิเล็กๆแค่ไม่กี่จุดนะครับแต่ว่าเกรดเนี่ยนะครับเขาให้ออกมาระดับ VS1 ซึ่งต้องบอกว่าเม็ดนี้เนี่ยผลิตที่ประเทศเบลเยียมนะครับคนออกเซอร์นี่เป็นฝรั่งเบลเยียมเกรดค่อนข้างเข้มงวดครับคือเม็ดเนี้ยตำหนิน้อยขนาดนี้นะครับ3 กะรัตเม็ดใหญ่ขนาดนี้ตำหนิเล็กๆไม่กี่จุดเนี่ยจริงๆออก VVS ได้นะครับตำหนิจะมากจะน้อยเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ออกจากที่ไหนด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเม็ดนี้ใครได้ไปนี่โชคดีมากนะครับเพราะว่าจ่ายตังค์ถูกนะครับจ่ายตังค์ระดับ VS1 แต่ได้ของระดับ VVS เลยสวยขนาดนี้เป็นประกายแวววาวทั่วทั้งเพชรแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นเพชรจาก DTC เดอเบียเบลเยียมที่หลีเสงเราเป็นตัวแทนรายเดียวในประเทศไทยนะครับเป็นยังไงบ้างครับมาส่องตำหนิกันชัดๆนะครับว่าเพชรแลบเนี่ยที่คนจำนวนมากเนี่ยคิดว่ามันเหมือนเพชรแท้ทุกอย่างนะครับมันต่างกันจริงๆนะครับเห็นกับตาตัวเองเลยนะครับทำเองได้ดูเองได้นะครับทีนี้ตำหนิเพชรแลบนะครับนอกจากไอ้ที่เราเห็นส่องกันเมื่อกี้นะครับว่ามันมีตำหนิ metallic needles นะครับซึ่งเป็นยาวๆคล้ายๆแคปซูลนะครับข้างในเนี่ยวาวเป็นเมทัลลิกเงาเลยกับที่เป็นตำหนิคล้ายต้นไม้นะครับตำหนิ
ที่เป็นมันวาวเนี่ยเป็นเมทัลลิกเนี่ยมันมีรูปร่างได้ต่างๆนานานะครับอาจจะกลมหยดน้ำหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าที่น่าสังเกตคือมันจะมีความเป็นมันวาวเป็นผลึกที่เป็นโลหะอยู่ข้างในนะครับแบบนี้ผิดปกติเพชรจริงเพชรธรรมชาติไม่เป็นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับตำหนิรูปร่างแปลกๆเป็นพุ่มเป็นต้นไม้เป็นแผ่นเป็นผืนนะครับตามรูปประกอบนะครับเห็นแบบนี้เนี่ยต้องสงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ใช่เพชรแท้นะครับทีนี้มีคำถามว่าบางท่านสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าตำหนิมันเล็กมากเอากล้อง10 เท่าส่องแล้วไม่เห็นต้องทำยังไงก็ไม่ยากครับตำหนิเล็กแค่ไหนเนี่ยสิ่งที่ฉันจะใช้ขยายส่องลงไปมันก็ต้องละเอียดขึ้นเท่านั้นนะครับทีนี้มีคำถามอีกบางท่านบอกว่าโอ้โหแล้วฉันจะซื้อเพชรเม็ดหนึ่งเนี่ยต้องไปคอยระวังแค่ไหนเนี่ยว่าจะได้เพชรจริงหรือเปล่านะครับซื้อเพชรแท้จะกลายเป็นเพชรแลบไหมนะครับข้อนี้ดีที่สุดนะครับวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยคือเลือกร้านนะครับถ้าร้านเชื่อถือได้ของเชื่อถือได้นะครับอันนี้แน่นอนเพราะว่าถ้าร้านเชื่อถือได้เนี่ยเขาไม่ทำเสียชื่อครับมันไม่คุ้มนะครับเลือกร้านดีทำยังไงครับเลือกร้านดีเนี่ยเลือกจากร้านที่มีประวัติการดำเนินงานมายาวนานนะครับเลือกร้านที่มีตึกมีอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองนะครับเอาแบบไม่ได้ย้ายง่ายๆไม่ใช่ไปเช่าสถานที่ย้ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเลือกร้านเนี่ยเช็คประวัติการรีวิวเรียกประวัติจากลูกค้าเช็คยังไงนะครับประวัติลูกค้าเนี่ยไม่ใช่ท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ของร้านเราไปอ่านดูว่าเขาลงอะไรบ้างอย่างนั้นมันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแล้วแต่เขียนอะไรก็ได้เช็คประวัติร้านเนี่ยดูจาก Google นะครับดูจาก Google ดูจาก Facebook นะครับคือไอประวัติรีวิวลูกค้าแบบนี้นะครับมันลบไม่ออกมันแก้ไม่ได้นะครับดังนั้นท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าโอ้โหร้านมีลูกค้ารีวิว1 ดาวโมโหเป็นฟืนเป็นไฟโมโหทำไมครับมันลบไม่ได้นะสิครับนะครับไปดูอันนี้นะครับ Google กับ Facebook พวกนี้นะครับแล้วก็ดูความน่าเชื่อถือนะครับที่ผ่านมานะครับดูจากแบบนี้ครับร้านเชื่อถือได้ของต้องเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ที่แน่ๆเนี่ยเพชรแท้ต้องเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับต้องขายได้นะครับอันนี้เป็นหลักเลยนะครับก็ต้องเรียนว่านะครับห้างเพชรหลีเสงเราเนี่ยเปิดดำเนินงานมาเนี่ยเกือบ100 ปีนะครับไม่เคยมีเสียชื่อนะครับท่านสามารถเช็คในประวัติ Google ของเราได้นะครับเรารีวิวเนี่ยยอดเป็นพัน 5.0 เต็มนะครับเปิดร้านมาเกือบ100 ปีไม่เคยเสื่อมเสียนะครับไว้ใจได้เรามีตึกของเราเองในพระนครนะครับมีอยู่3 ตึกอยู่กันถาวรชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนชั่วหลนแน่ๆนะครับแล้วก็สินค้าของเราเนี่ยนะครับรับประกันซื้อคืนตลอดอายุการใช้งานนะครับเราเป็นตัวแทนเป็นผู้ร่วมทุนรายเดียวของ DTC Site Holder เบลเยียมนะครับซึ่งเป็นโรงงานผู้ผลิตเพชรแท้ที่ดีที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเราเปิดร้านมาเนี่ยเกือบ100 ปีนะครับไม่เคยจำหน่ายเพชรสังเคราะห์อัญมณีสังเคราะห์ชนิดใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าอดีตวันนี้หรือในอนาคตนะครับเป็นนโยบายเลยนะครับเพชรสังเคราะห์ทุกอย่างเนี่ยไม่เอานะครับจำหน่ายแต่เพชรแท้ธรรมชาติชั้นเลิศเท่านั้นไว้ใจได้นะครับเรามีความภาคภูมิใจนะครับที่เราไม่ได้เป็นร้านเพชรที่ใหญ่ที่สุดนะครับแต่เราได้รับความเชื่อถือที่สุดนะครับเรามีความจริงใจเรามีความซื่อสัตย์นะครับเราได้รับการรับรองจากหน่วยงานรัฐและเอกชนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ให้อยู่ในโครงการซื้อได้ด้วยความมั่นใจ Buy with Confidence นะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามอบมาตรฐานให้เราเป็น1 ใน 2 ร้านเพชรนะครับที่ได้มาตรฐานสูงสุดของการท่องเที่ยวนะครับแนะนำไปทั่วโลกเลยให้ลูกค้าต่างชาติมาซื้อจิวเวลรี่ในเมืองไทย1 ใน 2 ร้านในประเทศไทยในปีนี้นะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานต่อเนื่องนะครับได้รับมาเป็น10 ปีแล้วนะครับนอกจากนั้น GIT สถาบันอัญมณีนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็ให้การรับรองเราเป็นร้านเพชรที่เชื่อถือได้ในโครงการ Buy with Confidence นะครับนอกจากนั้นเรามีความภาคภูมิใจนะครับที่เราเป็นตัวแทนภาคธุรกิจไทยที่ได้รับรางวัลจาก IBC USA สถาบันจัดอันดับให้เราเป็นร้านเพชรที่น่าเชื่อถือสูงที่สุดในเอเชียในหมวดร้านอัญมณีและเครื่องประดับนะครับ Best Jewelry Brand นะครับ of Asia นะครับต้องบอกว่าเรามีความจริงใจกับลูกค้านะครับเปิดร้านมาเนี่ยไม่เคยเสียชื่อนะครับอยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาชม
เพชรสวยที่สุดในโลกต้องใช้คำนี้เลยนะครับเป็นของเราทั้งหมดมาจากแหล่งเดียวเท่านั้นนะครับที่ DTC Site Holder Belgium นะครับเรียนเชิญนะครับท่านที่ต้องการชมเพชรสวยที่สุดอัญมณีหายากที่สุดนะครับที่ห้างเพชรหลีเสงพระนครขอบพระคุณครับ